วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูสมุนไพรมาฝากอีกแล้วค่ะแต่ว่าเป็นเมนูนะคะที่ใช้ปลาเป็นส่วนประกอบนะคะนั่นก็คือต้มส้มปลาทูสดนั่นเองค่ะมีส่วนผสมของขิงนะคะช่วยขับลมได้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูต้มส้มปลาทูสดนะคะก็จะมีปลาทูสดค่ะน้ำเปล่าค่ะขิงซอยขึ้นช่ายซอยและต้นหอมหั่นท่อนค่ะน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาในส่วนของพริกแกงนะคะก็จะมีรากผักชีค่ะหอมแดงกะปิแล้วก็พริกไทยค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูปลาทูต้มส้มกันเลยนะคะเริ่มจากการโขลกเครื่องแกงกันก่อนเลยนะคะเริ่มจากรากผักชีค่ะหอมแดงค่ะพริกไทยค่ะแล้วก็กะปินะคะแล้วก็โขลกทุกอย่างรวมกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเครื่องแกงของเรานะคะก็เข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเราเริ่มขั้นตอนต่อไปของเมนูต้มส้มปลาทูสดกันเลยนะคะเราจะต้มน้ำนะคะจนเดือดนะคะแล้วก็จะใส่ตัวเครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้ลงไปนะคะคนนิดหน่อยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาค่ะน้ำมะขามเปียกนะคะให้ออกรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะน้ำตาลมะพร้าวรอจนน้ำตาลปี๊บละลายนะคะแล้วก็น้ำเริ่มเดือดค่ะพอน้ำเริ่มเดือดนะคะแล้วก็ใส่ตัวปลาลงไปค่ะตามด้วยขิงซอยนะคะตอนนี้นะคะเนื้อปลาของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูต้มส้มปลาทูสดนะคะเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าเพิ่มอีกนิดนึงนะคะโรยขึ้นช่ายลงไปค่ะตามด้วยต้นหอมนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มส้มปลาทูสดนะคะเป็นเมนูที่มีกลิ่นของ
ตัวขิงนะคะช่วยขับลมด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่รักสุขภาพนะคะก็สามารถลองทำตามได้นะคะสำหรับสูตรและวิธีการทำค่ะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv สำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ